โอกาสะอะหังพันเตสังสารวัฏฏทุกขัตโตโมจนัฏฐายะติสารเนนะสหปัญจศีลังธัมมังยัจฉามิอนุกหังกัตวาศีลังเดทะเมพันเตดุติยัมปิโอกาสะอะหังพันเตสังสารวัฏฏทุกขัตโตโมจนัฏฐายะติสารเนนะสหปัญจศีลังธัมมังยัจฉามิอนุกังกัตวาศีลังเดทะเมพันเตตติยัมปิโอกาสะอะหังพันเตสังสารวัฏฏทุกขัตโตโมจนัฏฐายะติสารเนนะสหปัญจศีลังธัมมังยัจฉามิอนุกหังกัตวาศีลังเดทะเมพันเตยามหังวดามิตังวดิทะอามะพันเตนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิสรณะกัมนังปริปูรณังอามะพันเตปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปัดังสมาธิยามิอาทินนาดานาเวระมณีสิกขาปัดังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปัดังสมาธิยามิมุสาวาดาเวระมณีสิกขาปัดังสมาธิยามิสุราเมรยะมัจจปมาดฐานาเวระมณีสิกขาปัดังส
samadhiyami อัปปมาทินะสัมปาทิชา ama bante sadhu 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 Today on September 25, 2022, I am going to continue the subject of last month's Dhamma talk on effort, Viriya, Mindfulness, Sati, and concentration samadhi, based on the writings of the Venerable Mahasi Sayadaw. วันนี้วันที่ 25 กันยายน 2022 พระอาจารย์จะแสดงพระธรรมเทศนาเกี่ยวกับวิริยะ สติ และสมาธิ อันเป็นคำสอนจากคำสอนของพระอาจารย์มหาศรีเซยดอต่อจากคราวที่แล้ว I also would like to share 3 more things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw that I think will be beneficial to your practice. ในโอกาสนี้พระอาจารย์อยากจะแบ่งปันคำสอนของพระอาจารย์มหาศรีเซยดอที่น่าสนใจ3 อันที่พระอาจารย์คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติธรรมของโยคี Number 1, Khanamada Thitigo Samadhi. Khanamada Thitigo, mental concentration or concentration of mind that rises only for a moment. At the moment the mind rises, it exists only for a moment. However, when it is strong, it is like jhana samadhi. When the no-day mind rises, mental concentration or concentration of mind is stable for that moment. The stability of the mind does not change. Although the objects change, the stability of mind does not change. It exists only as the same type of concentration. When concentration is good, it rises in this way. คำสอนที่1 คณมัตตถิติโกสมาธิ หมายถึงสมาธิที่ตั้งอยู่เพียงชั่วขณะ ในขณะที่ปรากฏจิตที่กำหนดรู้สมาธิก็ตั้งมั่นขึ้นในขณะนั้น แต่เมื่อคณิกะสมาธิแก่กล้าจะมีกำลังเหมือนกับฌานสมาธิสำหรับคณิกะสมาธิเมื่อจิตที่กำหนดรู้ปรากฏสมาธิก็จะตั้งมั่นขึ้นในขณะนั้นเมื่อสมาธิดีแม้จะเปลี่ยนอารมณ์กรรมฐานที่กำหนดรู้แต่ความตั้งมั่นของจิตไม่ได้เปลี่ยนแปลง Number 2, they think that samadhi means to stay only on a single object according to the text. Ekaggata is explained in this way. Eka, one, eka, object. It means that there is a single object. So, for samadhi, there must be a single object. If there is more than one object, then samadhi does not arise. Thus, if one follows and knows every seeing and hearing all the arising objects at the 6 sense doors, then there are many objects. Therefore, they say that concentration does not arise. They say this
thinking wrongly. They say so because they do not know samadhi well. คำสอนที่สองพวกเขาเหล่านั้นมีความคิดว่าสมาธิหมายถึงการอยู่กับอารมณ์เดียวเท่านั้นในพระคัมภีร์ได้อธิบายคำว่าเอกคตาไว้ว่าเอกะแปลว่าหนึ่งอัคคะแปลว่าอารมณ์จึงแปลได้ว่าอารมณ์เดียวหรือ a single object ดังนั้นจะมีสมาธิได้ต้องมีแค่อารมณ์เดียวหากมีมากกว่านั้นสมาธิจะเกิดขึ้นไม่ได้อย่างเวลาที่ผู้ปฏิบัติติดตามและกำหนดรู้ทุกการเห็นการได้ยินและอารมณ์ต่างๆที่ปรากฏขึ้นทางทวารทั้ง6นี่มันหลายอารมณ์พวกเขาเหล่านั้นจึงกล่าวว่าอย่างนี้สมาธิย่อมไม่อาจเกิดขึ้นได้แต่การกล่าวเช่นนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดเพราะพวกเขาเหล่านั้นยังไม่รู้จักสมาธิอย่างถูกต้อง Number 3. Samadhi has the characteristic of sticking and staying on the observed object without wandering off to other objects. It reaches a single object after joining and collating the mind without letting it go off. In this way, it has the function of collating the consciousness and mental states. It manifests in the yogi's mind also as the nature of not going off to any other object, of non-agitation, of immediately being tranquil. In this way, we must take note that the Dhamma which has such characteristic function and manifestation is Samadhi Sambhojjhanga. It is said thus. คำสอนที่3สมาธิมีลักษณะของการแนบติดและอยู่บนทุกอารมณ์กรรมฐานที่กำหนดรู้โดยไม่ซ่านออกไปยังอารมณ์อื่นสมาธิจะรวมและมัสหชาตธรรมไว้กับอารมณ์หนึ่งไม่ปล่อยให้หลุดออกไปเช่นนี้คือหน้าที่ในการรวบรวมจิตและเจตสิกสมาธิจะปรากฏในจิตของโยคีเป็นธรรมชาติของการไม่ไปยังอารมณ์อื่นการไม่ฟุ้งซ่านและการสงบลงในทันใดผู้ปฏิบัติพึงรู้ไว้ว่าธรรมที่มีลักษณะหน้าที่และอาการปรากฏหรือที่ภาษาบาลีเรียกว่าลักขณะรสะและปัจจุปฐานดังข้างต้นคือสมาธิสัมโพชฌงค์ Why is it called Khanika Samadhi? Khanika Samadhi, momentary concentration, is a kind of concentration that knows Vaya Lakhana. This is a Vipassana Samadhi. When one is practicing Vipassana, it is established only for a moment. It is not established continuously for a long time like jhana samadhi. With every observation, it is established on one object for one time, then on another object for one time. This is called Khanika Samadhi. เหตุใดจึงถูกเรียกว่าคณิกะสมาธิคณิกะสมาธิหรือสมาธิที่ตั้งมั่นอยู่ชั่วขณะเป็นสมาธิอย่างหนึ่งที่ยังเห็นลักษณะของการดับไปหรือวยลักษณะคณิกะสมาธิเป็นวิปัสสนาสมาธิเวลาที่ปฏิบัติวิปัสสนาคณิกะสมาธิจะตั้งอยู่เพียงชั่วขณะไม่ได้ปรากฏอย่างต่อเนื่องนานๆเหมือนฌานสมาธิเวลากำหนดรู้อารมณ์คณิกะสมาธิจะตั้งมั่นอยู่บนอารมณ์หนึ่งชั่วขณะหนึ่งและตั้งมั่นอยู่บนอีกอารมณ์หนึ่งในอีกชั่วขณะหนึ่งเช่นนี้มันจึงถูกเรียกว่าคณิกะสมาธิคณะมัดดาทิฏฐิโกสมาธิค
Kanamatitiko mental concentration or concentration of mind that rises only for a moment. At the moment the mind rises, it exists only for a moment. However, when it is strong, it is like jhana samadhi. When the nodding mind arises, mental concentration or concentration of mind is stable for that moment. The stability of the mind does not change. Although the objects change, the stability of mind does not change. It exists only as the same type of concentration. When concentration is good, it rises in this way. ขณะมัตตถิติโกสมาธิหมายถึงสมาธิที่ตั้งอยู่เพียงชั่วขณะในขณะที่ปรากฏจิตที่กำหนดรู้สมาธิก็ตั้งมั่นขึ้นในขณะนั้นแต่เมื่อคณิกะสมาธิแก่กล้าจะมีกำลังเหมือนกับฌานสมาธิสำหรับคณิกะสมาธิเมื่อจิตที่กำหนดรู้ปรากฏสมาธิก็จะตั้งมั่นขึ้นในขณะนั้นเมื่อสมาธิดีแม้จะเปลี่ยนอารมณ์กรรมฐานที่กำหนดรู้แต่ความตั้งมั่นของจิตไม่ได้เปลี่ยนแปลง Why do some people think that this Kanika Samadhi cannot be attained yet? Because some people have not yet attained this Kanika Samadhi. They think that by practicing Vipassana, by following and knowing every arising object at the six sense doors, concentration will not arise. In that, the mind is wandering off. Some say that by noting seeing, then by noting hearing, then by noting this object and that object, concentration does not arise. These people have not experienced this concentration yet because they have not experienced it yet. They do not know this samadhi well. เพราะเหตุใดคนบางคนจึงคิดว่าคณิกะสมาธิไม่สามารถทำให้เกิดสมาธิได้คนบางคนที่ไม่เคยได้บรรลุถึงคณิกะสมาธิมีความเห็นว่าในการปฏิบัติวิปัสสนาด้วยการติดตามและกำหนดรู้อารมณ์ต่างๆที่ปรากฏขึ้นทางทวารทั้ง6นั้นสมาธิไม่อาจเกิดขึ้นได้และจิตก็จะยังคงท่องเที่ยวออกไปบางคนก็พูดว่าการกำหนดรู้การเห็นหรือการกำหนดรู้การได้ยินหรือการไปกำหนดอารมณ์นั้นทีอารมณ์นี้ทีไม่อาจทำให้สมาธิเกิดขึ้นได้แต่คนเหล่านั้นยังไม่เคยได้สัมผัสกับคณิกะสมาธิจึงไม่รู้จักคณิกะสมาธิอย่างถูกต้อง They think that samadhi means to stay only on a single object. According to the text, Ekaggata is explained in this way: Eka one, Eka object. It means that there is a single object. So, for samadhi, there must be a single object. If there is more than one object, then samadhi does not arise. Thus, if one follows and knows every seeing and hearing all the arising objects at the six sense doors, then there are many objects. Therefore, they say that concentration does not arise. They say this thinking wrongly. They say so because they do not know samadhi well.
วกเขาเหล่านั้นมีความคิดว่าสมาธิหมายถึงการอยู่กับอารมณ์เดียวเท่านั้นในพระคัมภีร์ได้อธิบายคำว่าเอกคตาไว้ว่าเอกะแปลว่าหนึ่งอัคคะแปลว่าอารมณ์จึงแปลได้ว่าอารมณ์เดียวหรือ a single object ดังนั้นจะมีสมาธิได้ต้องมีแค่อารมณ์เดียวหากมีมากกว่านั้นสมาธิจะเกิดขึ้นไม่ได้อย่างเวลาที่ผู้ปฏิบัติติดตามและกำหนดรู้ทุกการเห็นการได้ยินและอารมณ์ต่างๆที่ปรากฏขึ้นทางทวารทั้ง6นี่มันหลายอารมณ์พวกเขาเหล่านั้นจึงกล่าวว่าอย่างนี้สมาธิย่อมไม่อาจเกิดขึ้นได้แต่การกล่าวเช่นนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดเพราะพวกเขายังไม่รู้จักสมาธิอย่างถูกต้อง What is Pabanda Samadhi? Jhana Samadhi is called Pabanda Samadhi. The mind stays continuously only on a single object such as the kasina. When one is contemplating Bhatavi, etc., the object stays permanently. There is no arising and passing away. The nimitta is permanent. Also, for one who is observing the in and out breath, when the nimitta of the in and out breath rises, the nimitta rises permanently. There is no break or gap. The object stays permanently. This is called Pabanda Samadhi. It is permanent. Vipassana knowledge cannot arise. ปพันธสมาธิคืออะไรฌานสมาธิถูกเรียกว่าปพันธสมาธิคือจิตอยู่บนอารมณ์อันเดียวเช่นกสิณอย่างต่อเนื่องเวลาที่ผู้ปฏิบัติกำหนดรู้ว่าปัทวีอารมณ์กรรมฐานก็อยู่อย่างนั้นตลอดไม่มีการเกิดขึ้นและไม่มีการดับไปนิมิตก็อยู่อย่างนั้นตลอดสำหรับผู้ปฏิบัติที่เฝ้าดูลมหายใจเข้าออกเมื่อนิมิตของลมหายใจเข้าออกปรากฏมันก็จะปรากฏอยู่อย่างต่อเนื่องไม่มีหยุดไม่มีขาดตอนobject หรืออารมณ์ที่อยู่อย่างต่อเนื่องอย่างนี้เรียกว่าปพันธสมาธิวิปัสสนาปัญญาจึงไม่อาจเกิดขึ้นได้ all objects are panyati, new and new objects are paramata. What does this mean? Therefore, people who have attained jhana in the absence of sasana do not have vipassana insight knowledge, so they think the object is permanent. If one contemplates a permanent object, then vipassana samadhi can arise. After focusing on a single object, if one thinks of it as one contemplates it again and again, then vipassana cannot arise yet. คำกล่าวที่ว่าอารมณ์เดิมเป็นบัญญัติอารมณ์ใหม่เป็นปรมัตถ์มีความหมายว่าอย่างไรบุคคลภายนอกพระศาสนาที่บรรลุฌานอารมณ์กรรมฐานของเขานั้นเที่ยงที่เป็นเช่นนี้เพราะพวกเขาไม่มีซึ่งวิปัสสนาปัญญาบุคคลไม่อาจบรรลุถึงวิปัสสนาปัญญาได้ด้วยการกำหนดรู้อารมณ์ที่เที่ยงหากดูเหมือนว่าผู้ปฏิบัติกำลังใส่ใจอยู่กับอารมณ์เดียวนั่นไม่ใช่วิปัสสนา It is said, all objects are panyati, new and new objects are paramata. If one experiences only all objects, these are panyati concepts. If a person who is practicing vipassana also experiences all
objects again and again, this vipassana is not yet pure. One is not on the right path yet. อารมณ์เดิมเป็นบัญญัติ อารมณ์ใหม่เป็นปรมัตถ์ หากบุคคลเห็นแต่อารมณ์เดิมหรืออารมณ์เก่า อารมณ์เหล่านั้นเป็นบัญญัติ หากผู้ปฏิบัติวิปัสสนาเห็นแต่อารมณ์เก่าซ้ำแล้วซ้ำอีก นั่นคือการปฏิบัติวิปัสสนาของเขายังคงไม่ใช่วิปัสสนาอย่างแท้จริง เขานั้นยังคงไม่อยู่บนหนทางของวิปัสสนา One must know new and new objects. Every seeing is new, every hearing is new, every touching is new. They are only new objects. After seeing it immediately disappears, after seeing it disappears. Only when one sees that every act of seeing is only new phenomena, one sees through Paramatha, ultimate reality. One cannot take physical and mental phenomena as an object twice. Physical and mental phenomena arise only for a moment, like a lightning flash. Lightning only flashes once. A subsequent flash of lightning is new one. หากผู้ปฏิบัติเห็นอารมณ์ใหม่ปรากฏขึ้น นั่นคือเขาเห็นปรมัตถ์ ทุกครั้งที่เขาเห็นเป็นอารมณ์ใหม่ ทุกครั้งที่เขาได้ยินเป็นอารมณ์ใหม่ ทุกครั้งที่สัมผัสเป็นอารมณ์ใหม่ ผู้ปฏิบัติเห็นปรมัตถ์หากเห็นอารมณ์ดับไปหลังจากที่เห็นแค่ทีเดียว หากรูปที่ปรากฏในแต่ละครั้งที่เขาเห็นเป็นรูปใหม่ นั่นคือเขาเห็นปรมัตถ์ รูปและนามหนึ่งไม่อาจเป็นอารมณ์กรรมฐานซ้ำสองครั้งได้ รูปและนามจะปรากฏเพียงแค่ชั่วระยะเวลาสั้นๆ เปรียบเหมือนสายฟ้าที่แลบได้เพียงแค่ครั้งเดียว สายฟ้าที่เห็นแลบครั้งต่อๆมานั้นเป็นสายฟ้าอันใหม่ How does vipassana knowledge arise? The physical and mental phenomena that arise at the six sense doors are only new ones. Vipassana knowledge arises after knowing physical and mental phenomena as newly arising, and only after one sees each object separately and arising and passing away. Vipassana is not Pavana Samadhi, it is Kanika Samadhi. It exists only for a moment. วิปัสสนาปัญญาเกิดขึ้นได้อย่างไร รูปและนามที่ปรากฏทางทวารทั้งหกเป็นรูปนามใหม่ที่เกิดขึ้น วิปัสสนาปัญญาจะปรากฏเมื่อผู้ปฏิบัติอย่างเห็นว่ารูปและนามที่ปรากฏนั้นเป็นของใหม่ และเมื่อผู้ปฏิบัติเห็นการเกิดขึ้นและดับไปของแต่ละอารมณ์ที่กำหนดรู้ วิปัสสนาจึงไม่ใช่ปพันธสมาธิแต่เป็นคณิกะสมาธิอันเป็นสมาธิที่ตั้งอยู่ชั่วขณะ For example, when noting rising, the mind stays on the object of rising only for a moment. When one notes falling, the mind sticks on the object of falling. When one notes stiff, the mind sticks onto the object of stiffness. Also, when one notes stiff again, the mind sticks onto the object of stiffness again. Also, when one notes pain, the mind sticks onto the object of the past pain. Then, when one notes pain again, the mind sticks onto the object of the pain
that arises again. ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกำหนดรู้การพองจิตจะแนบอยู่กับการพองอันเป็นอารมณ์กรรมฐานชั่วขณะหนึ่งเมื่อกำหนดรู้ว่ายุบจิตก็จะแนบอยู่กับการยุบอันเป็นอารมณ์กรรมฐานเมื่อกำหนดรู้ความตึงจิตก็จะแนบอยู่กับอารมณ์ตึงเมื่อกำหนดรู้ความตึงอีกจิตก็จะแนบอยู่กับอารมณ์ตึงอีกเมื่อกำหนดรู้ความปวดจิตก็จะแนบอยู่กับอารมณ์ปวดแรกและเมื่อกำหนดรู้ความปวดอีกจิตก็จะแนบอยู่กับอารมณ์ปวดที่เกิดขึ้นอีก Establishing the mind on one object once is Khanika samadhi. Only when there is this momentary concentration, vipassana knowledge arises. After momentary concentration and vipassana knowledge arise, develop stage by stage. After attaining the noble path, mega samadhi and phala samadhi will arise. One must proceed in this way. ความตั้งมั่นของจิตชั่วขณะบนอารมณ์หนึ่งเรียกว่าคณิกะสมาธิวิปัสสนาปัญญาจะเกิดขึ้นได้ต้องมีคณิกะสมาธิเมื่อมีคณิกะสมาธิวิปัสสนาญาณก็จะปรากฏและก้าวหน้าขึ้นไปเป็นลำดับส่วนมรรคสมาธิและพละสมาธิจะเกิดหลังจากบรรลุถึงอริยมรรคผู้ปฏิบัติพึงก้าวหน้าไปเช่นนี้ What are the characteristics of concentration? Avikipa lakkhano, avisara lakkhano, avikipa lakkhana. It has the characteristic of no wandering. Avisara lakkhana. It has also the characteristic of no scattering or spreading out. Wandering and scattering are only different in vocabulary. Without wandering off, the mind sticks onto and stays on every observed object while noting and observing. อวิเคปลักขโนอวิสาหารลักขโนอวิเคปลักขโนหมายถึงมีลักษณะของการไม่ฟุ้งซ่านอวิสาหารลักขโนหมายถึงมีลักษณะของการไม่ซ่านออกไปไม่กระจายออกไปไม่ฟุ้งซ่านกับไม่ซ่านออกต่างกันก็แค่ตัวคำศัพท์เมื่อจิตไม่ฟุ้งซ่านจิตก็จะแนบติดอยู่กับอารมณ์ทั้งปวงที่เฝ้าดูและกำหนดรู้ How is vipassana samadhi established? As for samatha samadhi, it stays on a single object. Vipassana samadhi is established on the observed object one after another. When the rising of the abdomen appears, one notes the rising concentration is established on the rising. Also, when another rising of the abdomen appears, one notes the rising and concentration is established on another rising. Also, when mental imagining arises, concentration is established on the mental imagining. If the arm bends, it is established on the bending. When it stretches, it is established on the stretching. With every noting of every arising object, the mind sticks onto the object and stays on it. This is called Khanika Samadhi momentary concentration.
วิปัสสนาสมาธิตั้งมั่นขึ้นได้อย่างไรสมถสมาธิจะตั้งมั่นอยู่บนอารมณ์เดียวส่วนวิปัสสนาสมาธิจะตั้งมั่นอยู่บนอารมณ์ที่เฝ้าดูไปทีละอารมณ์เวลาที่ท้องพองขึ้นแล้วผู้ปฏิบัติกำหนดรู้การพองสมาธิจะตั้งมั่นอยู่บนการพองและเมื่อท้องพองขึ้นอีกและผู้ปฏิบัติกำหนดรู้การพองสมาธิจะตั้งมั่นอยู่บนอีกพองหนึ่งในทำนองเดียวกันเวลาที่มีมโนภาพปรากฏสมาธิก็ตั้งมั่นอยู่กับมโนภาพหรือเวลาที่คูแขนสมาธิก็ตั้งมั่นอยู่กับการคูหรือเวลาที่เหยียดแขนสมาธิก็ตั้งมั่นอยู่กับการเหยียดทุกๆการกำหนดรู้อารมณ์ต่างๆที่ปรากฏจิตจะแนบติดและตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์นั้นๆเช่นนี้คือคณิกะสมาธิหรือสมาธิที่ตั้งอยู่ชั่วขณะ What is Khanika Samadhi? This concentration is not strong yet at the beginning of the practice. When the mind is free from hindrances that run here and there, only when the mind stays alone, concentration is strong. With every nodding, the nodding mind immediately sticks onto the object. For example, if one plants spear, etc., into soft earth, it does not go anywhere but immediately falls straight in. If one puts down an extremely heavy rice sack, it immediately sticks only to where it is placed and does not roll anywhere. The nature of sticking onto every observed object in this way is Khanika Samadhi, momentary concentration in the realm of Vipassana. Mahasi Sayadaw has written a verse on this characteristic of concentration. It does not wander outside. It sticks onto the object. คณิกะสมาธิคืออะไรตอนที่เริ่มต้นปฏิบัติคณิกะสมาธิจะยังไม่มีกำลังต่อเมื่อจิตหลุดพ้นจากนิวรณ์มันก็จะเลิกไปนู่นมานี่และเมื่อจิตอยู่โดยลำพังเมื่อนั้นคณิกะสมาธิจะมีกำลังจิตกำหนดรู้จะแนบติดกับอารมณ์ที่กำหนดรู้ในทันทีที่กำหนดรู้เสมอเปรียบเหมือนกับการเคลื่องหอกไปยังดินที่นิ่มๆมันจะพุ่งปักลงไปตรงนั้นเองไม่ไปไหนหรือเปรียบเหมือนกับการปล่อยกระสอบข้าวที่หนักๆลงไปบนพื้นกระสอบข้าวก็จะวางอยู่ตรงนั้นเองไม่ขยับเขยื้อนไปไหนในวิปัสสนาธรรมชาติของการแนบติดกับทุกๆอารมณ์ที่เฝ้าดูเช่นนี้คือคณิกะสมาธิพระอาจารย์มหาศรีเสดได้ประพันธ์เกี่ยวกับลักษณะของสมาธิไว้ว่ามันไม่ฟุ้งซ่านและแนบติดอยู่กับอารมณ์ This means that it is as though the mind sticks and stays on the object without wandering off elsewhere. Only when one experiences this kind of concentration does one know it. If one has not experienced it yet, one does not know it yet. If one has not experienced it yet, one thinks that one can gain Pabanda Samadhi by thinking. This momentary concentration cannot be gained by reflection. มันไม่ฟุ้งซ่านและแนบติดอยู่กับอารมณ์มีความหมายว่าจิตจะแนบติดและอยู่กับอารมณ์โดยไม่ท่องเที่ยวออกไปที่อื่น
ต่อเมื่อผู้ปฏิบัติได้สัมผัสกับสมาธิเช่นนี้เขาจึงจะรู้จักมันแต่หากเขายังคงไม่ได้สัมผัสเขาก็จะยังคงไม่รู้จักผู้ที่ไม่เคยได้สัมผัสกับสมาธิอาจมีความเข้าใจว่าเขานั้นสามารถจะบรรลุถึงปพันธสมาธิได้ด้วยการคิดพิจารณาแต่แม้คณิกะสมาธิก็ไม่อาจบรรลุถึงได้ด้วยการคิดพิจารณา We have to say that this concentration which sticks once on the object with one node and which aligns precisely with the object by itself is an extremely good samadhi. When concentration is strong, it arises in this way, with every arising object and with every note, it runs towards the object and sticks onto it and does not wander off anywhere else. Before concentration has arisen, when one notes an object here, it is as though the mind goes to another object there, as though it is not stable. Only when concentration has arisen, however, the noted mind sticks and falls onto every noted object. It is also good to note consecutively. This is Khanika Samadhi. เวลากำหนดรู้ครั้งหนึ่งสมาธิก็แนบอยู่กับอารมณ์ทีหนึ่งและเป็นไปอย่างนี้ด้วยตัวของมันเองเวลาที่กำหนดรู้นี่คือคณิกะสมาธิที่มีกำลังเวลาที่คณิกะสมาธิมีกำลังจะเป็นอย่างนี้ในทุกๆอารมณ์ที่ปรากฏขึ้นในทุกๆการกำหนดรู้จิตจะมุ่งสู่อารมณ์แนบติดกับอารมณ์ไม่ท่องเที่ยวออกไปที่ไหนแต่ก่อนที่คณิกะสมาธิจะปรากฏเวลาที่ผู้ปฏิบัติกำหนดรู้อารมณ์ก็เหมือนกับว่าจิตจะไปยังอารมณ์อื่นไม่อยู่กับที่และไม่ตั้งมั่นต่อเมื่อสมาธิปรากฏจิตที่กำหนดรู้จึงแนบติดและตกลงสู่ทุกๆอารมณ์ที่กำหนดรู้ในเวลานั้นการกำหนดรู้เป็นไปด้วยดีและไม่ขาดตอนนี่คือคณิกะสมาธิ What is the function of samadhi? Sahajata dhammana sambindana raso Sahajata dhammana associated consciousness and mental states. Sambindana raso has the function of gathering. Its function is to combine mental dhammas. In the beginning, the mind goes here and there and has the nature of being in disorder. When samadhi arises, the mind immediately becomes collected as though it penetrates into the object and does not go anywhere else and does not scatter as though it gathers and combines together with a single object. What is it similar to? When left as it, rice powder and wheat powder scatter apart grain by grain. When they are wet with water, the separate grains stick and cohere together. It is similar to this. รสะคือกิจหรือหน้าที่ของสมาธิคืออะไรสหชาตานังสัมปินดนะรสาสหชาตานังคือสหชาตธรรมหรือสัมปยุตจิตและเจตสิกสัมปินดนะรสาหมายถึงมีการรวบรวมเป็นกิจหรือหน้าที่ดังนั้นสหชาตานังสัมปินดนะรสา
จึงหมายถึงมีการรวบรวมสหชาตธรรมเป็นกิจหรือหน้าที่ในตอนที่เพิ่งเริ่มต้นปฏิบัติธรรมจิตจะไปโน่นมานี่และมีธรรมชาติของความฟุ้งซ่านแต่เมื่อมีสมาธิจิตก็จะรวมประหนึ่งมันปักอยู่กับอารมณ์กรรมฐานไม่ไปไหนและไม่ฟุ้งซ่านราวกับมันรวมและประสานอยู่กับอารมณ์หนึ่งเหมือนอะไรเหมือนกับผงแป้งข้าวเจ้าหรือผงแป้งสาลีที่กระจายอยู่แต่เมื่อทำผงแป้งเหล่านั้นให้เปียกน้ำมันก็จะเกาะและจับตัวอยู่ด้วยกัน It is as though samadhi collects and joins together the associated consciousness and mental states so that they do not spread or go off the objects. It goes collectedly towards every observed object at night. If one powers up a handheld, a flashlight, and do white beam, then a white beam of light results. If one also narrows the beam, it is possible to do so. When one uses the narrow beam, one can see clearly straight ahead. Objects in extended range, however, are not very clear. ราวกับว่าสมาธินั้นรวมและมัดสหชาตธรรมคือสัมปยุตจิตและเจตสิกทั้งหลายไว้กับอารมณ์ไม่ปล่อยให้สัมปยุตจิตและเจตสิกนั้นไปยังอารมณ์อื่นๆให้จดจ่ออยู่บนแต่ละอารมณ์กรรมฐานที่กำหนดรู้ในเวลากลางคืนถ้าบุคคลสามารถจะปรับไฟฉายให้ลำแสงจากไฟฉายนั้นแคบหรือกว้างก็ได้หากปรับลำแสงให้แคบหรือโฟกัสก็จะสามารถเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างชัดเจนแต่หากปรับขยายลำแสงไฟฉายให้กว้างๆสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็จะไม่ชัดเจนนัก It is like this, just like the narrow beam of a flashlight. When concentration becomes strong, consciousness and mental states do not go to other objects, but immediately fall straight onto every observed object. It is extremely good. Only when one experiences this for oneself will one know it. If one doesn't experience it, one doesn't know it. This is the function of samadhi. The function of this samadhi is to gather associated states onto a single object without letting them scatter elsewhere. It gathers the mind onto a single object. เปรียบเหมือนการปรับลำแสงไฟฉายให้แคบและโฟกัสเมื่อสมาธิมีกำลังจิตและเจตสิกจะไม่ไปยังอารมณ์อื่นจะอยู่อย่างตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์ที่เฝ้าดูซึ่งมันดีมากแต่จนกว่าผู้ปฏิบัติจะได้สัมผัสประสบการณ์เช่นนี้ด้วยตัวของตนเองจึงจะเข้าใจหากยังไม่ได้สัมผัสก็จะยังไม่เข้าใจและนี่คือหน้าที่ของสมาธิหน้าที่ของสมาธิคือการรวบรวมสหชาตธรรมให้อยู่บนอารมณ์หนึ่งๆโดยไม่ซ่านออกไป What is the manifestation of samadhi? Upasama-paccupattano. It also appears in the yogi's mind as the nature of tranquility. Citta-thitti-paccupattano. The commentaries also explain it as the nature of mental stability. It is like when there is no wind, a burning flame is still. In jhana samadhi, the mind stays on a single object. In
does not go anywhere. It stays on a single object such as Prithvi. ปัจจุปฐานหรืออาการปรากฏของสมาธิเป็นอย่างไร อุปสมะปัจจุปัฏฐานโน อุปสมะปัจจุปัฏฐานโนแปลว่ามีความสงบเป็นอาการปรากฏคือสมาธินั้นจะปรากฏในจิตของโยคีเป็นธรรมชาติของความสงบจิตตทิฏฐิปัจจุปัฏฐานโนอรรถกถาได้อธิบายไว้ว่าเป็นธรรมชาติของความตั้งมั่นอยู่แห่งจิตเหมือนกับตอนที่ไม่มีลมพัดเปลวไฟก็จะตั้งอยู่นิ่งๆในฌานสมาธิจิตจะอยู่บนอารมณ์เดียวไม่ไปไหนการอยู่บนอารมณ์เดียวเช่นปฐวีเป็นต้น In Vipassana too, when one notes objects arising at the six sense doors, concentration remains the same while only the objects change. The mind stays calmly on the observed object by sticking on it. The stability of the preceding mind and the stability of the succeeding mind are the same. They are not different. With every noting, concentration is continuously stable. This is Citta Thitti Paccupatthano, the nature of mental stability, the nature of tranquility. In this way, it is evident in the yogi's mind. ในวิปัสสนาก็เช่นเดียวกันเวลาที่ผู้ปฏิบัติกำหนดรู้อารมณ์ต่างๆที่ปรากฏขึ้นทางทวารทั้ง6แม้จะเปลี่ยนอารมณ์กรรมฐานแต่สมาธิยังตั้งมั่นอยู่เหมือนเดิมจิตอยู่อย่างสงบกับอารมณ์กรรมฐานที่เฝ้าดูโดยแนบติดอยู่กับอารมณ์นั้นความตั้งมั่นของจิตที่เกิดติดตามมาเหมือนกับความตั้งมั่นของจิตที่เกิดขึ้นก่อนไม่แตกต่างสมาธิตั้งมั่นอยู่อย่างต่อเนื่องนี่คือจิตตทิฏฐิปัจจุปัฏฐานโนหรือธรรมชาติของความตั้งมั่นอยู่แห่งจิตธรรมชาติของความสงบภาวะเช่นนี้จะปรากฏชัดในจิตของโยคี Here we take the language of commentaries Upasama Paccupatthano and translate it. It means it manifests as tranquility, like a flame burning where there is no wind. It is evident in the yogi's mind as the nature of staying still on every observed object, as the nature of sticking and staying on the object, as the nature of tranquility. It manifests as tranquility. One must remember noble samadhi bojjhanga. ตามคำของอรรถกถาอุปสมะปัจจุปัฏฐานโนหมายถึงปรากฏเป็นความสงบเปรียบเหมือนเปลวไฟตอนปราศจากลมพัดธรรมชาติของการอยู่นิ่งบนทุกอารมณ์กรรมฐานที่กำหนดรู้ธรรมชาติของการแนบติดและอยู่กับอารมณ์และธรรมชาติของความสงบจะปรากฏชัดในจิตของโยคีมีความสงบเป็นอาการปรากฏจงจำไว้ว่านี่คือสมาธิสัมโพชฌงค์ Samadhi has the characteristic of sticking and staying on every observed object without wandering off to other objects. It reaches a single object after joining and collating the mind without letting it go off. In this way, it has the function of collating the consciousness in the mental states. It manifests in the yogi's mind also as the nature of not going off to another object, of non-agitation, of immediately being tranquil. In this way,
we must take note that the Dhamma which has such characteristic function and manifestation is samadhi sambojjhanga. It is said thus. สมาธิมีลักษณะของการแนบติดและอยู่บนทุกอารมณ์กรรมฐานที่กำหนดรู้โดยไม่ซ่านออกไปยังอารมณ์อื่นสมาธิจะรวมและมัดสหชาตธรรมไว้กับอารมณ์หนึ่งไม่ปล่อยให้หลุดออกไปเช่นนี้คือหน้าที่ในการรวบรวมจิตและเจตสิกสมาธิจะปรากฏในจิตของโยคีเป็นธรรมชาติของการไม่ไปยังอารมณ์อื่นการไม่ฟุ้งซ่านและการสงบลงในทันใดผู้ปฏิบัติพึงรู้ไว้ว่าธรรมที่มีลักษณะหน้าที่และอาการปรากฏหรือที่ภาษาบาลีเรียกว่าลักขณะรสะและปัจจุปทานดังข้างต้นคือสมาธิสัมโพชฌงค์ Due to the time concentrate and we stop the Dhamma talk here. Before we conclude this Dhamma talk, let us recite again 3 things that are especially noteworthy from Mahasi Sayadaw, which were given in the beginning. พระอาจารย์ขอสิ้นสุดการแสดงพระธรรมเทศนาลงไว้ณที่นี้ก่อนที่จะจากกันไปพระอาจารย์ขอทบทวนคำสอนของพระอาจารย์มหาศรีเสยดอที่น่าสนใจทั้ง3อันที่ได้กล่าวไปแล้วในตอนเริ่มต้นของการแสดงพระธรรมเทศนา Number 1 Khanamada Thitigo Samadhi Khanamada Thitigo mental concentration or concentration of mind that arises only for a moment. At the moment the mind rises, it exists only for a moment. However, when it is strong, it is like jhana samadhi. When the noting mind rises, mental concentration or concentration of mind is stable for that moment. The stability of the mind does not change. Although the objects change, the stability of mind does not change. It exists only as the same type of concentration. When concentration is good, it rises in this way. คำสอนที่1คณมัตตถิติโกสมาธิหมายถึงสมาธิที่ตั้งอยู่เพียงชั่วขณะในขณะที่ปรากฏจิตที่กำหนดรู้สมาธิก็ตั้งมั่นขึ้นในขณะนั้นแต่เมื่อคณิกะสมาธิแก่กล้าจะมีกำลังเหมือนกับฌานสมาธิสำหรับคณิกะสมาธิเมื่อจิตที่กำหนดรู้ปรากฏสมาธิก็จะตั้งมั่นขึ้นในขณะนั้นเมื่อสมาธิดีแม้จะเปลี่ยนอารมณ์กรรมฐานที่กำหนดรู้แต่ความตั้งมั่นของจิตไม่ได้เปลี่ยนแปลง Number 2, they think that samadhi means to stay only on a single object. According to the text, Ekaggata is explained in this way. Eka, one, eka, object. It means that there is a single object. So, for samadhi, there must be a single object. If there is more than one object, then samadhi does not arise. Thus, if one follows and knows every seeing and hearing all the arising objects at the 6 sense doors, then there are many objects. Therefore, they say that concentration does not arise. They say this
thinking wrongly. They say so because they do not know samadhi well. คำสอนที่สองพวกเขาเหล่านั้นมีความคิดว่าสมาธิหมายถึงการอยู่กับอารมณ์เดียวเท่านั้นในพระคัมภีร์ได้อธิบายคำว่าเอกคตาไว้ว่าเอกะแปลว่าหนึ่งอัคคะแปลว่าอารมณ์จึงแปลได้ว่าอารมณ์เดียวหรือ a single object ดังนั้นจะมีสมาธิได้ต้องมีแค่อารมณ์เดียวหากมีมากกว่านั้นสมาธิจะเกิดขึ้นไม่ได้อย่างเวลาที่ผู้ปฏิบัติติดตามและกำหนดรู้ทุกการเห็นการได้ยินและอารมณ์ต่างๆที่ปรากฏขึ้นทางทวารทั้งหกนี่มันหลายอารมณ์พวกเขาเหล่านั้นจึงกล่าวว่าอย่างนี้สมาธิย่อมไม่อาจเกิดขึ้นได้แต่การกล่าวเช่นนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดเพราะพวกเขาเหล่านั้นยังไม่รู้จักสมาธิอย่างถูกต้อง Number 3. Samadhi has the characteristic of sticking and staying on the observed object without wandering off to other objects. It reaches a single object after joining and collecting the mind without letting it go off. In this way, it has the function of collecting the consciousness and mental states. It manifests in the yogi's mind also as the nature of not going off to any other object, of non-agitation, of immediately being tranquil. In this way, we must take note that the Dhamma which has such characteristic, function and manifestation is Samadhi Sambhojjhanga. It is said thus. คำสอนที่สามสมาธิมีลักษณะของการแนบติดและอยู่บนทุกอารมณ์กรรมฐานที่กำหนดรู้โดยไม่ซ่านออกไปยังอารมณ์อื่นสมาธิจะรวมและมัสหชาตธรรมไว้กับอารมณ์หนึ่งไม่ปล่อยให้หลุดออกไปเช่นนี้คือหน้าที่ในการรวบรวมจิตและเจตสิกสมาธิจะปรากฏในจิตของโยคีเป็นธรรมชาติของการไม่ไปยังอารมณ์อื่นการไม่ฟุ้งซ่านและการสงบลงในทันใดผู้ปฏิบัติพึงรู้ไว้ว่าธรรมที่มีลักษณะหน้าที่และอาการปรากฏหรือที่ภาษาบาลีเรียกว่าลักขณะรสะและปัจจุปฐานดังข้างต้นคือสมาธิสัมโพชฌงค์ May all of you be happy, healthy, free from all dangers and all diseases, and attain Nibbana very quickly. Sadhu, sadhu, sadhu. พระอาจารย์ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงปราศจากอันตรายและโรคภัยทั้งปวงและบรรลุถึงพระนิพพานโดยเร็วเทอญ After we listen to the Dhamma talk today, and by keeping our precept, let us share our merits that we are already accumulated today to all beings. Let us recite together. Idang me punyang asavakaya wahang hotu. Idang me punyang nibbanassa pacayo hotu. Imang no punya bhagang sabbasatanang Dhamma sabe satta sukhita bhavantu
Sadhu, sadhu, sadhu พระธรรมเทศนาได้จบลงแล้ว สามารถติดตามฟังพระธรรมเทศนาตอนต่อไปได้ในวันที่ 30 ตุลาคม 2565 The next Dhamma talk will be held October 30th, 2022. Thank you.